เคทุกคนฝนตกมา2 วันแล้ววันนี้ฉันไม่รอดเลยต้องได้กินชาบูมาล่าว่าไปนี้ได้หมูมาตามต้องการแล้วจ้ากับสันนอกสันในอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกทุกคนหอมกินแรงมาด้วยแล้วก็ผักค่ะและที่สำคัญไฮไลท์ของวันนี้นะจ๊ะจะเป็นน้ำชาบูมาล่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพิ่งจะเคยทำเองครั้งแรกโฆษณาเสื้อ20พื้นแขนสั้นแขนยาวนะจ๊ะไม่ต้องรีดไม่ยืดไม่อยู่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายพิกัดตะกร้าเลยจ้าทุกคนนะคะวันนี้จะกินชาบูหม่าล่าสไตล์จีนเดี๋ยวอะไรไม่มีนั้นเส้นอะไรนะเส้นหนึบนะคะไม่ต่อคิว3 ชั่วโมงนะโอ้โหใส่ไปแล้วค่ะเอาใส่สักครึ่งก่อนลองเชิงมากโอ้โหเอาใส่อีกนิดนึงลองก่อนลองเชิงใส่ผักก่อนเชิญตามด้วยใส่ผักใส่ลูกชิ้นตามต้องการแล้วดูสีน่ากินมากเลยอะที่สำคัญใส่หมูสไลด์ลงไปแล้วจ้านี่สันนอกนะคะหรือว่าสันในไม่รู้นะคะก็ต้องมีเต้าหู้ค่ะทุกคนค่ะโอ้โหฝนตกคือดีมากหวานก็ได้ไส้กรอกอีสานมาด้วยทุกคนนี่6 ชิ้นอยู่ที่28 บาทไม่แพงเนาะอันนี้ก็จะจืดหวานนิดนึงนะโคนหม่าล่าก็สุกได้ที่แล้วจ้าพร้อมหม่ำเอาไปชิมกันเลยมีตะกูลปกติกินเยอะๆไหมแล้วไส้กรอกของเราก็สุกได้ทีตักออกมากินเลยค่ะทุกคนดูสีดิสวยมากเริ่มลุยกันเลยค่ะทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะคะนี่ยังมีเนยด้วยนะ